จุดชนวนมหาสงครามใหญ่ขยายลามมาอาเซียนรูปแบบมหาสงครามโลกครั้งที่1และ2ที่ผ่านมาจนมาถึงครั้งที่3คือสามเหลี่ยมสงครามแห่งแรกจุดชนวนในทวีปยุโรปแห่งที่2จะขยายไปตะวันออกกลางแอฟริกาและแห่งที่3เอเชียตะวันออกและอาเซียนวันที่30มีนาคม2567โมฮัมหมัดฮาซันผู้บัญชาการทหารกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียแถลงข่าวว่าเกิดเหตุระเบิดครั้งแรกที่คลังเก็บกระสุนศูนย์ทหารจังหวัดชวาตะวันตกตามด้วยการระเบิดอีกหลายครั้งในเขตชานกรุงจาการ์ตาไฟลุกลามไปทั่วโกดังเจ้าหน้าที่ได้อพยพประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้วขณะนั้นทหารไม่สามารถเข้าไปในสถานที่ได้เพราะยังคงมีการระเบิดอยู่อาจมีกระสุนหรือขีปนาวุธพุ่งออกมาจากคลังแสงและตกใส่ถนนหรือบ้านเรือนในพื้นที่โดยรอบกองทัพระบุว่าคลังอาวุธนี้ไม่ได้ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วไม่มีไฟฟ้าใช้การระเบิดอาจเกิดจากสารเคมีในกระสุนที่หมดอายุไม่เสถียรจนทำให้จุดประกายไฟกลายเป็นการระเบิดต่อเนื่องปลายเดือนมีนาคม2567เกิดการปะทะกันถี่ขึ้นระหว่างเรือยามฝั่งจีนกับทหารรับจ้างสหรัฐชาวฟิลิปปินส์กองกำลังเฉพาะกิจของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้อ้างว่าเรือรบ CCG บรรทุกทหารรับจ้างเสริมกำลังและเรือเสบียงได้รับความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญและทหารรับจ้างได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับเรือยามฝั่งของจีนที่ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงที่ทรงพลังมากกองบัญชาการภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐยุยงว่าหากเจ้าหน้าที่และทหารฟิลิปปินส์คนใดเสียชีวิตในความขัดแย้งระหว่างจีนและฟิลิปปินส์ทางกองทัพสหรัฐจะบังคับใช้มาตรา 5 ของสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันระหว่างสหรัฐและฟิลิปปินส์และเข้าทำการต่อสู้กับจีนแล้วจะไปบังคับเกณฑ์ประเทศในอาเซียนที่เคยหลอกใช้ได้หลายครั้งมาช่วยประมาณว่าให้ฟิลิปปินส์ลุยออกหน้าไปก่อนได้เลยไม่ต้องกลัวสหรัฐจะมายืนเคียงข้างแอบด้านหลังขายอาวุธให้เสมอวิเคราะห์ว่ากฎหมายสากลระหว่างประเทศแต่โบราณกำหนดว่าอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะที่ไม่มีคนอาศัยจะตกเป็นของประเทศใดก็ตามที่ค้นพบและประกาศกรรมสิทธิ์เหนือเกาะนั้นก่อนสมัยนั้นจีนค้นพบและประกาศอำนาจอธิปไตยเหนือแนวเกาะปะการังเหล่านั้นในทะเลจีนใต้ขณะนั้นยังไม่มีประเทศฟิลิปปินส์ในสาระบบของโลกเพราะเป็นอาณานิคมของสเปนและสหรัฐและทั้งสองประเทศก็ไม่เคยสนใจจะอ้างสิทธิ์ใดๆต่อเกาะแนวปะการังเหล่านั้นต่อมามีการให้เอกราชกับฟิลิปปินส์เป็นประเทศเพิ่งมาอ้างสิทธิ์ต่อแนวปะการังขนาดเล็กในทะเลจีนใต้โดยใช้ข้ออ้างที่ไม่มีในกฎหมายสากลคืออยู่ใกล้กับฟิลิปปินส์และอยู่ห่างจากจีนมากซึ่งถ้าการอ้างแบบนี้รัฐฮาวายจะเป็นของญี่ปุ่นไม่ใช่เป็นของสหรัฐเพราะอยู่ห่างไกลมากชาติในอาเซียนจะอ้างสิทธิ์เหนือเกาะต่างๆในภายหลังโดยอ้างเรื่องระยะทางไม่สนใจว่าใครอยู่ก่อนหมู่เกาะทั่วโลกผู้อ้างกรรมสิทธิ์ในภายหลังก็จะวุ่นวายยุ่งเหยิงตีกันไปหมดดังนั้นสหรัฐจึงแค่ยุยงปลุกปั่นหลอกใช้ฟิลิปปินส์เพื่อขายอาวุธและให้ขัดแย้งกับจีนหวังจุดไฟสงครามอินโดแปซิฟิกในอาเซียนหาเหยื่อที่อยากจะเป็นยูเครน2 คิวต่อไปแน่นอนดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป